สวัสดีค่ะเด็กๆวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ระดับอนุบาล3เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำว่า new และคำว่า own เด็กๆสะกดพร้อมคุณครูนะคะ n e w new แปลว่าใหม่อีกรอบนะคะ N E W new แปลว่าใหม่มาดูอีกคำค่ะเด็กๆ O L D own แปลว่าเก่าหรือถ้าเป็นบุคคลเราจะเรียกว่าแก่นะคะสะกดอีกรอบค่ะเด็กๆ O L D Old แปลว่าเก่าหรือแก่ค่ะเด็กๆสังเกตดูรถยนต์คันนี้จะเก่าหรือจะใหม่คะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะรถยนต์คันนี้ใหม่เด็กๆใช้คำว่า a new car รถยนต์ใหม่หนึ่งคัน this is a new car นี่คือรถยนต์ใหม่หนึ่งคันมาดูภาพต่อไปค่ะเอ๊ะรถยนต์คันนี้เป็นยังไงคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเก่ามากเลยใช่ไหมคะเด็กๆจะใช้คำว่า own an old car รถยนต์เก่า1คัน this is an old car นี่คือรถยนต์เก่า1คันสรุปได้ว่าคำว่า new แปลว่าใหม่คำว่า old แปลว่าเก่าเดี๋ยวให้เด็กๆไปทำใบงานในลิฟต์เวิร์กชีทที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะสำหรับคาบเรียนนี้สวัสดีค่ะ